สดเชื้อโชว์โลกยอมตายเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้บ้าหมอผู้เดิมเชื้อโรคสยบความเชื่อคนทั้งโลก The Mad Doctor หมอบ้าหรืออัจฉริยะจากซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files หากพร้อมแล้วก็ขอเชิญเข้าสู่เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการได้เลยครับคุณจะกล้าดื่มแก้วที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคเข้มข้นนับล้านตัวไหมถ้ามันเป็นทางเดียวที่จะพิสูจน์ว่าหมอทั้งโลกหลงทางมานานนับร้อยปีในช่วงปี 1980 หากคุณปวดท้องรุนแรงจนเป็นโรคกระเพาะคำตอบที่คุณจะได้รับจากหมอมีเพียงอย่างเดียวคือคุณเครียดเกินไปหรือไม่ก็กินเผ็ดเกินไปยาที่ได้รับก็แค่ยาลดกรดที่ต้องกินไปตลอดชีวิตหรือร้ายที่สุดคือการผ่าตัดกระเพาะทิ้งในยุคนั้นกระเพาะอาหารเปรียบเสมือนนรกของสิ่งมีชีวิตกฎเหล็กทางการแพทย์ระบุไว้ชัดเจนว่าไม่มีแบคทีเรียชนิดไหนสามารถรอดชีวิตจากกรดไฮโดรคลอริกที่เข้มข้นขนาดนี้ได้มันคือบ่อความร้อนที่หลอมละลายได้แม้แต่เหล็กแล้วสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆจะไปเหลืออะไรความเชื่อนี้ถูกฝังรากลึกจนกลายเป็นสรณะใครที่บังอาจมาสงสัยหรือบอกว่ามีตัวอะไรอาศัยอยู่ในนั้นจะถูกมองเป็นพวกเพ้อเจ้อหรือไม่ก็เป็นหมอเถื่อนที่ไม่มีความรู้และนั่นคือสิ่งที่แบร์รี่มาเชลกำลังจะต้องเผชิญท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของคนทั้งโลกหมอหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจว่าถ้าไม่มีใครเชื่อเขานี่แหละจะเป็นหนูทดลองเองและสิ่งที่เขากำลังจะทำคือการเดินพันด้วยชีวิตเพื่อกระชากหน้ากากความจริงที่โลกปิดบังไว้ในปี 1982 ที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียเส้นทางของชายสองคนได้มาบรรจบกันคนหนึ่งคือแบร์รี่มาเชลแพทย์ฝึกหัดหนุ่มที่เต็มไปด้วยไฟและคำถามส่วนอีกคนคือโรบินวอร์เรนนักพยาธิวิทยาผู้เงียบขรึมและช่างสังเกตวอร์เรนสังเกตเห็นมานานหลายปีว่าในชิ้นเนื้อกระเพาะของผู้ป่วยแผลในกระเพาะเกือบทุกรายไม่ใช่แค่ร่องรอยการอักเสบธรรมดาแต่มีสิ่งแปลกปลอมเล็กๆรูปร่างบิดเป็นเกลียวอาศัยอยู่ด้วยเสมอไม่ใช่แค่หนึ่งแต่แทบทุกชิ้นนี่คือสิ่งที่ขัดกับตำราแพทย์ทุกเล่มเพราะถ้ามันมีชีวิตอยู่รอดในกรดกระเพาะได้มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เยื่อเมือกของกระเพาะและค่อยๆกัดกร่อนผนังกระเพาะให้เป็นแผลโดยไม่มีใครล่วงรู้พวกเขาพยายามเพาะเลี้ยงเจ้าเชื้อประหลาดนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งไม่มีวี่แววว่ามันจะเจริญเติบโตได้เลยมันยากเย็นเสียจนทั้งคู่เริ่มท้อแท้และคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่สารปนเปื้อนที่ไม่มีความสำคัญแต่แล้วในช่วงวันหยุดยาวอีสเตอร์ปี 1982 ความบังเอิญก็เกิดขึ้นเมื่อจานเพาะเชื้อถูกปล่อยทิ้งไว้ในตู้บ่มนานกว่าปกติจนเชื้อโรคที่ซ่อนเร้นมานานได้เผยโฉมออกมาในที่สุดเจ้าแบคทีเรียรูปเกลียวที่โลกไม่รู้จักได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วเมื่อความจริงปรากฏในแลบแบร์รี่มาเชลจึงรีบนำหลักฐานทั้งหมดไปเสนอในงานประชุมวิชาการระดับโลกเขาคาดหวังว่าโลกจะตื่นเต้นกับข่าวดีนี้แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับตรงกันข้ามหมออาวุโสหลายคนหัวเราะเยาะทฤษฎีของเขาและมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระของหมอหนุ่มจากออสเตรเลียเบื้องหลังเสียงหัวเราะเยาะมีความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ในยุคนั้นยาลดกรดคือขุมทรัพย์มหาศาลของบริษัทยายักษ์ใหญ่หากโลกยอมรับว่าโรคกระเพาะรักษาหายได้ด้วยยาปฏิชีวนะราคาถูกภายในไม่กี่สัปดาห์รายได้พันล้านดอลลาร์เหล่านั้นจะหายวับไปทันทีทฤษฎีของเขาถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าวารสารการแพทย์ชื่อดังไม่ยอมตีพิมพ์งานวิจัยของเขาแม้แต่เพื่อนร่วมอาชีพก็เริ่มตีตัวออกห่างทุกคนบอกเขาว่าเลิกเพ้อเจ้อแล้วกลับไปรักษาคนไข้ตามตำราซะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเชื้อนี้ทำให้เกิดโรคในสัตว์ทดลองได้สำเร็จงานวิจัยมาถึงทางตันและเวลาของเขากำลังจะหมดลงหากเขาพิสูจน์ไม่ได้ตอนนี้ความลับที่จะช่วยคนหลายล้านอาจถูกฝังไปพร้อมกับเขา
เมื่อการทดลองในสัตว์ล้มเหลวเมื่อเสียงหัวเราะเยาะยังก้องอยู่ในหูแบร์รี่มาร์แชลก็มาถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจเขาจะยอมแพ้และทิ้งงานวิจัยชิ้นสำคัญนี้หรือจะทำสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดเท่าที่หมอคนหนึ่งเคยทำมาในปี 1984 ท่ามกลางความเงียบงันของห้องแลบเขายืนอยู่เพียงลำพัง9บีเกอร์ในมือบรรจุเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter pylori เข้มข้นที่เพาะจากกระเพาะของคนไข้ที่ป่วยหนักกลิ่นของมันคาวคลุ้งปะปนกับความเหม็นเน่าจางๆเขามองมันด้วยหัวใจที่เต้นรัวความกลัวถาโถมเข้ามาแต่เหนือกว่านั้นคือศรัทธาในสิ่งที่เขาค้นพบเขากลั้นใจและกระดกของเหลวสกปรกนั้นลงคอไปจนหมดแก้วการเดิมพันด้วยชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้วโดยมีร่างกายของเขาเป็นเดิมพัน 2-3 วันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาแชลเริ่มคิดว่าเขาอาจคิดผิดไปเองแต่แล้วในวันที่ 3 กลิ่นปากของเขาเริ่มรุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนวันที่ 5 เขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการคลื่นไส้และอาเจียนอย่างรุนแรงในทุกเช้าอาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆจนถึงวันที่ 10 เขามีไข้ขึ้นสูงและปวดท้องอย่างหนักจนตัวงอกระเพาะของเขาถูกเชื้อ H. pylori ที่เขาดื่มเข้าไปกัดกินอย่างรุนแรงเขากำลังป่วยเป็นโรคกระเพาะอย่างหนักภรรยาของเขาแทบช็อกเมื่อรู้ว่าสามีของเธอยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อพิสูจน์สิ่งนี้แม้จะเจ็บปวดเจียนตายแต่แบร์รี่มาร์แชลกลับดีใจอย่างที่สุดผลการส่องกล้องกระเพาะของเขาพิสูจน์ได้ชัดเจนว่ามันอักเสบอย่างรุนแรงและเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่เขาดื่มเข้าไปนี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครเถียงได้อีกต่อไปว่าแบคทีเรียคือตัวการที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะจริงๆเขารักษาตัวเองจนหายขาดด้วยยาปฏิชีวนะเพียงไม่กี่สัปดาห์ความลับถูกเปิดเผยแล้วโรคที่ทรมานคนทั้งโลกมานานนับร้อยปีไม่ได้ต้องการยาลดกรดไปตลอดชีวิตแต่มันต้องการเพียงแค่ยาฆ่าเชื้อราคาไม่กี่บาทเท่านั้นโลกต้องยอมสยบต่อความจริงในปี 2005 หรือ 21 ปีหลังจากวันที่เขาตัดสินใจดื่มเชื้อโรคแบร์รี่มาร์แชลและโรบินวอร์เรนได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดของมวลมนุษย์เพื่อตอบแทนความกล้าหาญที่ช่วยชีวิตคนนับล้านจากการเป็นมะเร็งและแผลในกระเพาะแบร์รี่มาร์แชลเคยกล่าวไว้ว่าทุกคนบอกว่าผมผิดแต่ผมรู้ว่าผมถูกเรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะทางการแพทย์แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความจริงอาจถูกขวางกั้นด้วยอีโก้หรือเงินตราแต่ท้ายที่สุดแล้วความจริงคือสิ่งเดียวที่จะไม่มีวันพ่ายแพ้แล้วคุณล่ะครับถ้าคุณมีความเชื่อที่โลกไม่ยอมรับคุณจะกล้าดื่มมันลงไปเพื่อพิสูจน์เหมือนเขาไหมขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้จากแฟ้มแพทย์พิศวงเรื่องจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการในคลิปต่อไปนะครับ